สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPlay นะครับผมกับเกม TGA นะฮะก็ตัวนี้ตอนนี้เป็นการเขาเรียกนะเป็นคิวนะครับของตัวละOh คร yeah. มุสกินะครับก็คือตัว CCG เนาะก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยในเว็บเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลตัวละครใหม่มาแล้ว3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำสปอยให้เร็วที่สุดเนาะ ก็คือจะมีโทกะชุดเจ้าสาวอากิระชุดเจ้าสาวนะครับแล้วก็ตัวของคานิวาลไฮเซมืดนะครับเดี๋ยวจะทำสปอยให้สรุปคร่าวๆก็คือจากที่อ่านศึกดูเนี่ยก็เก่งทั้ง3ตัวเลยนะครับผมโดยเฉพาะลูกรักโทกะนะฮะลูกรักเกมเนาะก็ค่อนข้างที่จะเก่งก็โกงนะครับเพียงอันนี้อ้างอิงจากแค่การอ่านเป็นสีบเนาะจากอ่านสกิลนะครับยังไม่ได้เอาไปลองเล่นเพราะว่ามันยังไม่เข้าแต่จากที่อ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็เก่งอากิระด้วยนะครับผมส่วน ไฮเซมืดเนี่ยก็ตัวมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตัวมันค่อนข้างที่จะสมประกอบกับทีม CCG ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่นได้ทั้งน่าจะเล่นได้ดีดาเมจก็น่าจะดีนะครับดาเมจก็น่าจะดีดีบัฟก็ดีนะครับผมเพราะว่าตัวมันน่าจะเป็นสายคอนโทรลเนาะก็คิดว่าตำแหน่งที่จะแทนเนี่ยน่าจะมาแทนอาริ Oh มะ yeah. มืดนะครับ Discuss. ทีมก็เดี๋ยวค่อยดูในอนาคตว่าทีมจะเป็นยังไงเนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นไฮเซ2ตัวนะครับแล้วก็อุริเอะนะครับแล้วก็มุสกิเนาะแล้วข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นอากิระตัวใหม่นะครับผมคืออากิระตัวใหม่เนี่ยจะคล้ายๆอาริมะฮาโลวีนก็คือเป็นตัวซับครอบจักรวาลก็คือใช้ได้ทุกแท็กนะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่กับมุสกิก่อนก็เริ่มที่ลูกบอลนะครับอ่าเมื่อการลบเริ่มต้นเนาะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจำนวนตำแหน่งปฏิบัติการของเราจะไม่น้อยกว่า3นะครับหมายถึงก็คืออ่าตัวการ์ดเนาะสล็อตการ์ดนะครับจะไม่น้อยกว่า3ช่องเนาะก็คือจะมีล็อกสล็อตให้แบบอันเทคุแบบพินามีอันเทคุเนาะแล้วก็ทัทระไม่ทัทระอาโอกิรินะครับแล้วก็ฮิเดะไม่มีองค์กรเนาะอันนี้ก็คือ CDG ก็จะมีเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อตัวละคร CCG นะครับโดนดาเมจเนาะมากกว่า 35%นะครับผมก็จะทำการโดนปลดนะครับโดนปลดสถานะโดนปลดดีบัฟเนาะวีคนะครับแล้วก็ควบคุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยจะได้รับโล่นะครับผมแปลงงๆนะก็คือโดยรวมก็คือมีล็อกการ์ดนะครับมีล็อกสล็อตเนาะแล้วก็ถ้าโดนดาเมจมากกว่า 35%ก็จะล้างวีคแล้วก็เอฟเฟกต์ควบคุมนะครับแล้วก็ได้รับโล่นะครับผมประมาณนี้ง่ายๆสั้นๆต่อมานะครับผมเอฟเฟกต์ Active Skill นะครับผมโจมตีเดี่ยวเนาะโจมตีรับขั้นยอดนะครับ510%ให้กับเป้าหมายนะครับผมซึ่งโจมตีรับเนี่ยก็คือมีการลบบัฟนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ท่าทางด้วยนะผมออกจากเป้าหมายหากอัตราส่วนของโจมตีต่อ HP สูงกว่าเป้าหมายนะครับจะทำให้เกิดดาเมจเพิ่มเติมก็คือพลังโจมตีเนี่ยมากกว่าเขามากกว่าเลือดเขานะครับเพิ่มขึ้น 40%แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 12%นะครับของความเสียหายHP สูงสุดของตัวละครมุสกิก็คือตีแรงตามพลังโจมตีแหละแต่ว่าดาเมจเสริมเนี่ยมันแรงตาม HP นะครับง่ายๆก็ถ้าเราตีแล้วพลังโจมตีเราเยอะกว่า HP เขานะค่า Attack เราก็จะเพิ่มดาเมจประมาณนี้นะครับผมต่อมาเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวนะครับเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวก็คือเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นนะครับจะให้ความสับสนกับศัตรูนะครับที่มีค่าพลังโจมตีเนี่ยเริ่มต้นนะครับสูงที่สุดเนาะแล้วก็ถ้าตัวละครมุสกิเนี่ยเข้ามาสนามนะครับจากข้างหลังเนาะจะสร้างความเสียหายกระแทกนะครับ400%ของพลังโจมตีให้กับตัวที่มีความสับสนแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนความสับสนนะครับแล้วก็เป็นใบมีดสมบูรณ์ครับให้ปรับให้กับเป้าหมายหลังจากตัวละครที่มีความสับสนตายเนี่ยจะเปลี่ยน จะย้ายตัวเนาะเหมือนง่ายคือย้ายตัวนะครับย้ายความสับสนให้กับศัตรูที่มีค่าการโจมตีเนี่ยถัดไปนะครับที่สูงที่สุดเนาะเป็นค่าการโจมตีเริ่มต้นนะครับพูดง่ายคือถ้าก่อนมุสกิลงมาความสับสนตายนะครับก็จะย้ายไปอีกตัวหนึ่งประมาณนี้เนาะแต่ถ้าความสับสนยังไม่ตายแล้วมุสกิลงมานะครับก็จะทำดาเมจแล้วก็เปลี่ยนบัฟเปลี่ยนดีบัฟเนาะความสับสนเนี่ยก็คือได้รับ 30% ของทักษะใช้งานดาเมจเพิ่มขึ้นหมายความว่าโดนแอคทีฟสกิลแรงขึ้น 30%นะครับผมแล้วก็โดนดาเมจเพิ่มเติม30%นะครับผมแล้วก็ 100% ของมูลค่าความเสียหายเมื่อได้รับโจมตีและได้รับความเสียหายตามเหมือนกับว่ามีการสะสมดาเมจนะครับ100%นะครับแต่ว่าความเสียหายจะไม่เกิน 1,000% ของตัวละครมุสกินะครับมีการสะสมดาเมจเนาะต่อมาใบมีดสมบูรณ์ก็คืออัตราฟื้นฟูอัตราดูดเลือดอัตรารื้อฟื้นนะครับกลายเป็น0เนาะก็คือพวกอ่า
การที่ทำให้เรารีเลือดได้ต่างๆเนี่ยกลายเป็นศูนย์เลยนะครับผมหลังจากผู้ที่ถือใช้ทักษะใช้งานนะครับทักษะติดตัวของผู้ใช้งานจะไม่สามารถใช้งานได้หมายความว่าถ้าเราลงมาฟันฟึบแล้วเขาติดสถานะใบมีดสมบูรณ์แล้วเขาใช้สกิลแอคทีฟมานะครับเขาจะโดนใบแพสซีฟแล้วก็พร้อมโดนปรับอัตราการรีเลือดต่างๆเนี่ยกลายเป็นศูนย์นะครับข่าวๆประมาณนี้ต่อมาเอฟเฟกที่1ดาวนะครับผมเพิ่มเบสสเตตนะครับให้ CCG 20% นะครับผมอัตราเจาะเกราะนะครับแล้วก็ดาเมจคริติคอลเพิ่มขึ้น 20%เมื่อตัวละครของเรานะครับปล่อย Active Skill นะครับผมอัตราคริจะเพิ่มขึ้น 20%หากสกิลนั้นเนี่ยไม่ทำให้เกิดคริติคอลนะครับทุกๆ 35% ของคริติคอลของผู้ที่โจมตีเนี่ยจะสร้างความหายเพิ่มเติม 4% นะครับสูงสุดก็คือ 48ก็เพิ่มมันเอาไว้เล่นกับตัวของคิคุนะครับอุริเอะเนาะเพราะว่าตัวอุริเอะเนี่ยมันตีไม่ติดคลีนะครับแล้วก็รวมถึงตัวของไฮเซมืดในอนาคตด้วยก็คือตีไม่ติดคลีนะครับเพราะฉะนั้นทีมไม่ตีไม่ติดคลีเนี่ยมันกำลังจะมาตอนนี้มา2ตัวแล้วรู้สึกว่าตัวของไฮเซก็จะมีแพสซีฟด้านนี้เหมือนกันนะครับผมก็ฉะนั้นก็ตีอาจจะดูไม่แรงแต่ว่าความเสียหายเพิ่มเติมที่มันระเบิดเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มเล่นกับตีแบบตีไม่ติดคลีเนาะต่อมานะครับผมก็คือเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับฝ่ายเราทุกคนเนาะจะได้รับบัฟนะครับเกาะใบมีดนะครับ3อันเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อเทิร์นของศัตรูสิ้นสุดลงเนี่ยพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะโดนรีมูฟสแต็ก1สแต็กนะครับแล้วก็จะลดค่าความสามารถของศัตรูทั้งหมดก็คือลดออลสแตทศัตรูลง 4% นะครับสูงสุดได้ 12% นะครับง่ายๆเลยเกาะใบมีดก็คือการป้องกันเพิ่มขึ้น 8% แล้วก็ป้องกันคริ 25% นะ3สแต็กก็คือป้องกัน 24 ป้องกันคริ75 นะครับผมก็ค่อนข้างอึดนะครับก็ตอนนี้หลายๆคนก็คงเห็นแล้วเนาะน้องใน CCG นะครับค่อนข้างที่จะเก่งเนาะแล้วก็แพสซีฟของน้องเนี่ยก็ทำงานจากข้างหลังได้ทั้ง3อันเลยรวมถึงลูกบอลด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยเก่งแน่ๆแหละครับก็อาริมารอวันตกงานแค่นั้นเลยนะครับผมต่อมาการอัพดาวนะครับผมเรามาดูการอัพดาวกันอันของมุสกิเนี่ยมีด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวอยู่ข้างหลังเนาะมันก็เลยอัพดาวมีผลกับตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมีหลายสกิลนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวยืนหลังเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้เนาะอย่างที่ผมเคยบอกคือตัวยืนหลังเนี่ยพยายามทำให้ดันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะดันได้นะถ้าคุณเป็นเมนนั้นๆนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนได้สกิลแพสซีฟมาเพิ่มนะครับอย่างอันนี้ก็คือเพิ่มอัตราดูดเลือดนะครับอันนี้ไม่มีข้างหลังเนาะก็ดูกันอันนี้มีความทำงานจากข้างหลังได้นะครับก็คือเพิ่มความสามารถในการป้องกันให้ทีมเรานะครับ 4% นะครับผมดูอีกไหมมี2อันแล้วเนาะน่าจะมี3อันหรือเปล่ามี3อันนะครับเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นเนาะเพิ่มป้องกันคีย์ 8% สำหรับตัวละคร CCG เห็นไหมคือมันดูเล็กน้อยแหละแต่ว่ามันช่วยทำให้คุณรอดได้หรือทำให้คุณแรงขึ้นได้ในเทิร์น1เทิร์น2อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวยืนหลังเนี่ยจริงๆแล้วควรจะปลดแพสซีฟที่มันทำงานจากข้างหลังได้ให้หมดนะครับไม่ว่าตัวนั้นจะมี2หรือ3เนาะเพื่อจะดึงประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันขออภัยครับเราจะใช้เป็นทีมนี้เนาะไม่ทันกดผิดก็ใช้เป็น full CCG นะครับก็คืออาริมะเนาะไฮเซนะครับอุริเอะแล้วก็ตัวของฮิเดะนะครับโดยข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวของมุสกินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเอามุสกิมายืนหน้าดูเนาะแล้วก็เล่นอาริมะข้างหลังนะครับก็เอาอาริมะมาใช้งานนะครับใช้เป็นมาโดก็ได้นะครับว่าใช้เป็นมาโดเนี่ยก็ทีมก็จะอึดขึ้นนะครับผมใช้เป็นมาโดได้ทีมนี้ก็จะเป็นทีมสวนได้นะครับคือ CCG ตอนนี้เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสายบุกสายสวนนะครับมันเล่นได้หมดเลยนะครับผมทำไมเขาไม่สู้เราหน่อยหรอสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่อยากเขาเรียกอะไรนะไม่อยากจะรีวิวใน RTA ก็นี่แหละครับคือเขาชอบกดออกกันนะครับผมบางทีเนี่ยเราเห็นแล้วเนาะมันในดวลสูงสุดนะครับ
ต่อให้พลังเยอะพลังน้อยมันก็สามารถพลิกขึ้นมาชนะได้นะครับผมแต่บางทีเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดาวแรงสูงสตันแล้วนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะไม่สู้นะครับก็คือเสียเวลาเนาะก็เข้าออกดีกว่านะครับอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำอยากให้ทุกคนลองสู้ให้ถึงที่สุดเนาะคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าพลังไม่ได้ห่างกันมากเราก็จะได้หาจุดอ่อนทีมเราได้นะว่าทีมเราเนี่ยตัวไหนไปก่อนตัวไหนชอบโดนเล็งนะครับเราจะได้สามารถจู๊ของเนี่ยมาใส่ให้ตัวละครเราของเราเนี่ยมันยืนได้ดีขึ้นนะครับทุกอย่างมันก็มีผลของมันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเขาเรียกนะให้พยายามฝืนเล่นหน่อยนะครับผมบางทีแบบเราอาจจะแบบทำให้การฝืนเล่นของเราเนี่ยมันทำให้เราสามารถแก้ไขทีมเราให้เก่งขึ้นได้นะครับถ้าดูโอเคเราเล่น RO พลังห่างกันเท่านี้เขาเล็งตัวนี้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝืนนิดนึงนะครับผมถ้ามันไม่ได้ห่างกันมากถ้าห่างแบบ200,000 300,000อะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเถอะครับนะฮะแต่ถ้าหลักหมื่นเนี่ยผมแนะนำว่าเทสหน่อยนะครับผมก็คือเขารออะไรบอทหรือเปล่าอยากเทสกับคนนะมีคนมาให้เทสไหมคนเดิมเลยโอเคขอบคุณครับ3 ตาติดเกมคือเขาแพ้2 ตาก็ให้เขาไปเจอบอทก็ได้นะอะไรอ่ะจะให้เจอคนเดิมอะไรขนาดนั้นนะไปโอเคเจออีดอก2นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะยอมแพ้ไหมพลังเขา1-5เนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งยอมเลยตีกันก่อนนะครับผมขอคลิปหน่อยโอ้โหก็รีบยอมกันเกินนี่แหละครับพลังของบ้านโตนะครับผมคือบ้านโตก็ขู่ได้มันจะมีไม่กี่คนหรอกครับที่เขาพยายามสู้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่แบบบ้านโตด้วยกันเองแล้วเขาเจอด้วยกันเองส่วนใหญ่เขาก็จะแบบยืนชนนิดหน่อยนะครับผมนะเราโยกโบกมือแล้วเดี๋ยวเรายอมแพ้ให้เราขอตีหน่อยได้ไหมเราขอตีหน่อยขอเทสหน่อยนี้เราเล็งโนโรก่อนเนาะว่าเผื่อโนโรเขามีเฟลดาเมจมันแรงมากนะครับดาเมจทั้งจะรีบไปไหนขอเทสหน่อยแบบใจร้ายกันเกินผมไม่ยอมให้แล้วนะไม่รู้ว่าใครผมไม่ยอมให้แล้วตีแล้วอะไรเนี่ยไม่ได้เทสสักทีแล้วก็ ID ช่วงที่แบบเขาเรียกนะคือตอนนี้ผมก็ไม่มี ID ที่พลังช่วง16กว่า16ปลายๆนะครับนอกจาก ID ของตัวเล็กเนาะก็เลยไม่สามารถหาเทสเขาเรียกอะไรนะที่พลังมันใกล้เคียงกันได้เพราะถ้าเอา ID ตัวของวิลเลียมมาตีเนี่ยมันก็จะไม่เห็นถึงความแตกต่างเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเขาตัวบ้านแน่นเนาะเวลาเอามาเทสเนี่ยมันแพ้อยู่แล้วนะครับมันแพ้ขาดลอยอยู่แล้วคือถ้าพลังมันไม่ได้ห่างกันมากเนี่ย CCG มันก็ยังมีโอกาสที่จะยืนได้นะครับเพราะ CCG เนี่ยมันข้อเสียคือโดนเปิดก่อนแล้วมันสู้ไม่ได้เนาะแต่ถ้า
ถ้าแบบพลังมันห่างกันมากก็มันเล่นยากครับแต่ถ้าพลังห่างกันนิดเดียวเนี่ยมีโอกาสที่มันจะยืนรอดและสวนได้นะครับซึ่งผมไม่มี ID ในเลนนี้นะก็คือ168 169เนี่ยก็คือผมไม่มีถ้ามีผมก็คงเอามาเทสให้ดูแล้วนะครับแต่กลับกันคือถ้าเขาแบบเป็นทีมมันเทเนาะถ้าเขาเป็นทีมมันเทเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเอามาเทสกับ ID วิลเลียมได้เพราะว่าอันเทเนี่ยมันค่อนข้างอื่นเนาะโอกาสที่จะตายในเทิร์นแรกเนี่ยมันน้อยนะครับถ้ากดอีกตาหนึ่งไม่เจอคนเดี๋ยวผมจะไปตีกระต่ายกันนะส่วนใหญ่วันอาทิตย์ก็จะเจอแต่คนที่เขายังไม่แหลงแดงเนาะส่วนใหญ่แหลงแดงเขาก็ไปกันหมดแล้วนะครับผมจะยอมให้ส่งสติกเกอร์ให้เขาแล้วก็รอเขาหน่อยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วก็สามารถฟังเข้าใจเนาะส่งสติกเกอร์เขาให้เขาแล้วรอเขาหน่อยนะครับไม่ใช่เขาตีปุ๊บแป๊บหนึ่งแล้วกดออกนะครับรอสักแป๊บหนึ่งเผื่อเขาจะอยากเทสหรืออยากอะไรนะครับแล้วถ้าแบบเราเหลือตัวเดียวแล้วเขายังลีลาอยู่ก็อันนั้นก็ออกครับมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเนาะเพราะถ้าเราเดินเปิดก่อนก็ประมาณเทิร์นหรือ2เทิร์นทีมเราก็ล่วงหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆรอดีกว่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเผื่อได้ดาวฟรีได้คะแนนฟรีเนาะดาเมจคือแรงมากนะครับหมดแพงหมดแพงนี่อันนี้คือใบมีดสมบูรณ์เนาะถ้าอาริมาเราตีเนี่ยอาริมาเราจะโดนใบแพสซีฟนะครับใบต่อใบแต่ว่าเราไม่มีการอาริมานะสิก็ทีมก็อึดค่อนข้างเยอะนะครับอึดขึ้นมาเยอะเลยนะครับการที่เรามีตัวของน้องหัวเขียวอันนี้นะครับหลังๆมานี้รู้สึกว่าโมเดลยังสวยอยู่แต่ว่าแอนิเมชันนี่คือเริ่มไม่ได้เรื่องนะครับคือก่อนที่ภาครีจะเข้าเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทั้งโมเดลทั้งแอนิเมชันทั้งอาร์ตค่อนข้างที่จะสวยนะผมค่อนข้างที่จะสวยแต่ว่าพอภาครีเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันดรอปเลยครับผมไม่รู้ว่าทีมงานเขาคิดอะไรอยู่เนาะคือมาตรฐานมันดีขึ้นแล้วแต่ว่าจะเป็นดรอปลงทำไมอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันคือโมเดลเนี่ยยังสวยอยู่แต่ว่าแอนิเมชันท่าทางคือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านอย่างแรงเลยอาร์ตก็เชยนะครับต้องรอดูว่าโทกะลูกรักอาร์ตจะสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตีกระต่ายกันเนาะก็ทีมตีกระต่ายนะครับก็แนะนำเป็นทีมนี้เนาะนี่ทีมนี้นะครับก็คือพยายามสแปม2ตัวนี้นั่นแหละนะครับแต่ว่านี่ก็คือตัวถ่วงนะครับพอการ์ดชอบขึ้นนะการ์ดเต็มมือล้นมือนะก็เหมือนเดิมเนาะเราใช้ฮิเดะ2 ใบเทิร์น1กับเทิร์น3นะครับแล้วก็ได้เทิร์น1กับเทิร์น4นะครับผมก็การ์ดใช้เป็นใช้อย่างเงี้ยเราจะไม่ให้ด่าได้ยังไงเราพยายามใช้ไฮเซดึงโทรูมาตีก่อนเนาะเพราะว่าจะได้8ดีบัฟกระต่ายเยอะนะครับเวลาที่การทำคะแนนเราเคยพูดแล้วเนาะยิ่งพยายาม8ดีบัฟเยอะแล้วก็เอาตัวดาเมจหลักต่อไปตีเนี่ยคะแนนมันจะยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายื้อได้ก็ยื้อนะครับแต่ถ้ายื้อไม่ได้ก็ชักมันนะครับโอ้อะไรเนี่ยการ
นี้เราใช้ใบเดียวเนาะแล้วเทิร์นต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้2ใบฮิเดะใบหนึ่งแล้วก็ตัวดาเมจใบหนึ่งจบเลยฮิเดะไม่ขึ้นนะครับก็ดาเมจก็จะน่าจะน้อยกว่าที่เขาตีไปนะเพราะเมื่อกี้ฮิเดะไม่ขึ้นถ้าฮิเดะขึ้นก็น่าจะพุ่งนะครับอุ้ยแซงโอเคก็ประมาณนี้เนาะที่การตีนะครับผมถ้าฮิเดะขึ้นก็ใช้ฮิเดะก่อน1ใบนะแล้วก็ตีหัวเขียว3ใบนะครับผมก็10 ล้านนะครับวิธีการตีกระต่ายเราเน้นย้ำพยายามซอยเยอะๆนะครับซอยให้อีกฝ่ายติดดีบัฟไปเยอะแล้วค่อยใช้ตัวดาเมจตีแต่ถ้าตัวดาเมจมันล้นมือก็ระบายไปบ้างนะครับมันจะดาเมจมันจะได้ไม่ต้องไปอัดในเทิร์นสุดท้ายๆเทิร์นท้ายๆเนาะประมาณนี้ก็สำหรับตัวมุสกินะครับก็ให้เก่งนะครับก็คือใครเมน CCG แบบ CCG จ๋าเลยก็ถ้าอัด3 เม็ดได้ก็อัดนะครับแต่ว่าก็ลองคิดดูว่าคือหลายคนอาจจะมองว่าอัด3 เม็ดทำไมเดี๋ยวอากิระก็มาแล้วประเด็นคือมันสามารถเล่นด้วยกันได้นึกออกไหมครับคือตัวละครมันยังสามารถเล่นด้วยกันได้อยู่แต่ถ้าคุณไม่อยากอัดคุณรออากิระก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งใช้ตัวนี้แล้วเก่งกว่าอากิระขึ้นมาก็อย่าเสียใจกันเพราะว่ามันอาจจะมีในตู้200อะไรอย่างนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับmindset ของแต่ละบุคคลเนาะแต่ว่าถ้าผมแนะนำก็คือใครที่เป็นเมน CCG เนี่ยก็อย่างน้อยก็คือปลดสกิลสำรองให้ครบ3 อันก็ได้นะครับเนาะแล้วก็รออากิระเพราะอากิระเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกก็คือมันก็เล่นด้วยกันได้เนาะแต่ว่าในตี้ควิงเนี่ยก็ยังมีหัวเหลืองนะที่เจาะคิวเข้าซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับแล้วก็จะมาแทนใครด้วยนะก็ถ้ามาแทนตัวหัวเขียวก็อาจจะตกนะครับแล้วก็ต้องดูว่าตอนนั้นเนี่ยอากิระกับหัวเขียวใครยืนหลังและเก่งกว่ากันนะครับผมเพราะเราไม่ได้เล่นตี้เดียวเนาะถ้าเราจะไม่ต้องใช้หัวเขียวเราก็ใช้หัวเขียวตี้นี้แล้วเอาอากิระไปยืนตี้อื่นก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็บริหารเพชรกันเอาเองนะครับได้แต่แนะนำบอกว่าถ้าเมน TCG อย่างน้อยก็ปลดสำรองนะครับผมถ้าใครไม่ใช่เมนก็0 ดาวนะครับหาทรัพยากรเหมือนเดิมนะแต่ถ้าใครอยากสะสมก็6 ดาวขั้นต่ำนะเอาหนังสือพิมพ์ประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าผมคิมมี่รับประกันครับสวัสดีครับ